1 go shoot บุกเลยเจ้าหงแดง ดูสิ การโจมตีของมันน่ะ รุนแรงกว่าเดิมซะอีกอะ เหมื เห็ อน นไหม มังกรฟ้าของทาคาโอกเลย 3, 2, 1, go shoot. We introduce you to the Beyblade X. เบเบดก็คือเป็นการเอาลูกข่าง2 ลูกครับมาตีกันจนตัวแตกตีกันจนออกนอกสนาม มีตีกันจนลงหลุมตีฝ่ายตรงข้ามจนเขาหยุดหมุนเราก็ชนะ Today, Beyblade has become a sport that has competitions from regional to world level. ก็คือมันเป็นเกียร์สปอร์ตนะครับเป็นการปรับลุกจากของเล่นเข้าสู่ของที่มันโตขึ้นเบเบดสมัยก่อนมันจะมีรูปมังกรฟ้ารูปนู่นนี่นั่นแต่คราวนี้พอภาคใหม่มันเปลี่ยนเซตติ้งมันกลายเป็นเหล็กทั้งลูกแล้วมันมีชิ้นส่วนพลาสติกแค่3 ชิ้นมันมีเรื่องของน้ำหนักและคาแรคเตอร์การวิ่งรูปแบบของการเอามาทำให้เกิดน้ำหนักที่สมดุลและก็เข้ากับการเล่นของแต่ละคนด้วยมีคนเขียนเป็นสูตรฟิสิกส์เลยนะในญี่ปุ่นอะอะไรไม่รู้แบบถ้าเล่นจริงๆอะเราไม่ต้องไปคิดถึงขั้นนั้นหรอกเราแค่ใช้เซนส์ของเราดีกว่าจะมีแอดเวนเทจอะไรบางอย่างถ้าสมมติว่าแบบเอาคนที่มีความรู้เรื่องฟิสิกส์มาแบบเล่นเด่นนี่ว่ามัน เฮ้ยผมว่าน่าสนใจพี่ศึกษามาแล้วแหละคำถามคือเราอยากจะฟังอะไรบ้างล่ะ PA VA บวก PB VB เห็นไหมครับ เบเบดเพราะมันมีชิ้นส่วนหลายแบบมากเช่นมี1 ปุ่มมี3 ปุ่มมี4 ปุ่มใช่ไหมและมีความสูงไอ้ตรงแกนตรงกลางอีกซึ่งอันเนี้ยที่ว่ามันมีผลในการแพ้ชนะและมันอธิบายเป็นเรื่องของฟิสิกส์ได้เยอะถ้าเอาง่ายๆก็เลยก็คือหลักการในการกระแทกให้มันได้แรงๆเนี่ยมันต้องกระแทกแบบปุ๊บกระเด้งออกเลยการจะกระแทกปุ๊บกระเด้งออกเลยไอ้ส่วนที่เป็นกระแทกต้องเป็นส่วนที่แหลมๆพื้นที่ในการปะทะมันจะน้อยและแรงมันจะไปรวมลงจุดเล็กๆนั้นเยอะเคยเห็นคนนอนบนเตียงตะปู100 เล่มป่ะกับคนนอนบนเตียงตะปูเล่มเดียวไม่เหมือนกันถ้าคนนอนบนเตียงตะปู100 เล่มน้ำหนักมันกระจายไป100 เล่มแต่ถ้าเกิดคนนั้นนอนบนตะปูเล่มเดียวนี่ชิบหายเลยถูกไหมแต่พี่ไม่เคยเห็นหน้างานจริงหรือลองเล่นจริงๆดูสวัสดีครับสวัสดีครับผมแอดมินAKจากเพจ Mental Bit ครับรีวิวเกมการ์ตูนของเล่นและภาพยนตร์ครับเบเบดมันจะมีชิ้นส่วนทั้งหมด3 ชิ้นด้วยกันนะครับก็คือเบลดลัชเชตและก็บิดนะครับเบลดก็คือชิ้นส่วนที่เป็นพาร์ทเหล็กเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นลัชเชตครับผมชิ้นส่วนที่2คืออยู่ตรงใต้เบสป่ะใช่ครับเป็นตัวที่อยู่ใต้เบสแบบนี้ครับผมเป็นตัวกำหนดความสูงแล้วก็เป็นตัวถ่ายน้ำหนักแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยเป็นอีก1 หัวใจสำคัญเลยก็คือบิดจะเป็นตัวควบคุมลักษณะการวิ่งของเบเบดทุกตัวนะครับเบื้องต้นผมจะลองชูตให้ดูก่อน3 2 1 go shoot ซึ่งกฎของเบเบดง่ายๆเลยครับฝ่ายไหนทำได้4 คะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะด้วยเบเบด3 ลูกการนับคะแนนนับอย่างไรหยุดหมุนคุณได้1 แต้มทำให้คู่ต่อสู้ลงหลุมนี้ได้2 แต้มทำให้คู่ต่อสู้ตัวแตกเราได้2 แต้มถ้าคู่ต่อสู้ออกหลุมนี้ได้3 แต้ม3 2 1 go shoot ครั้งแรกเป็นแบบนี้เสมอครับอาจารย์3 2 1 go shoot ทำไมมัน3ไปตั้งแต่ทีนะครับ ไปตั้งแต่ทีแล้ว ผมก็ได้นัดคู่ต่อสู้ไว้กับพี่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเขาคนนั้นเป็น G2 ที่ไอคอนสยามครั้งแรกของประเทศไทยก็คือผมได้เป็นที่ 1แล้วก็รายการ G1 ของประเทศไทยก็ได้เป็นที่ 3แล้วพี่จะไปชนะเขาไหมเนี่ยพี่มองว่าถ้าเกิดจะเอาชนะต้องขึ้นอยู่ว่าเราวางแผนยังไงอันนี้พี่อาจจะคิดลึกไปนะแต่พี่ก็เล่นเกมมาเยอะถ้าในมุมมองของเกมต่อสู้เราต้องยอมรับว่าถ้าเราเป็นผู้เล่นมือใหม่ที่ว่ามันต้องใช้ประสบการณ์ในการปล่อยลูกข่าหรือความเร็วในการลูดออกมาอย่างเงี้ยพี่ว่ามันมีเงื่อนไขเยอะกว่าคนที่เล่นใหม่จะไปใช้ในมุมมองพี่3 2 1 go shoot 3 2 1 go shoot go shoot ตรงนั้นเราปล่อยมันนะด้วยคอนดิชันที่เหมือนกันหมดเลยบางคนบอกว่าเราอาจจะปล่อยได้แรงไม่เยอะกับปล่อยแรงน้อยหมุนเร็วหมุนช้าอันนั้นพี่ว่ามันเป็นปัจจัยที่ฝีมือคนเล่นเองที่เขาเรียกว่าศรัทธาแต่ถ้าเกิดศรัทธาแม่งเท่ากันแล้วแม่งปล่อยด้วยคอนดิชันเหมือนกันแล้วมันตัดสินฟิสิกส์ของเบเบนเลยคราวนี้เขาชัยชนะมันอยู่ที่การเลือกลูกข่างแล้วผมอยากแอตแทกก่อนตอนนี้ผมได้แล้วตัวหนึ่ง
ผมเลือกจากบิดแบบโจมตีเป็นก้นแบนๆเพราะตามหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้หมุนเสถียรแต่มันจะฟาดแรงไอ้แรดเช่นเนี่ยผมเลือกตัวต่ำๆเพราะว่าได้ไปงัดเขาง่ายหน่อย ภาษามวยเรียกเจาะยาง เจาะยางใช่เพราะว่าการเตะตัดล่างไปเนี่ยมันทำให้เกิดการพลิกหรือโมเมนต์ได้เยอะอะไรครับ มันเป็นสูตรอะไรนะ ลองเขียนบนกระดานได้ไหม หลังจากที่ได้ลองเล่นกันเมื่อกี้แล้วนะครับตัวผมเองคิดว่าผมเนี่ยเริ่มมีกลยุทธ์และเล่นตีใส่ต่ำเล่นรับใส่สูงเหตุผลง่ายๆเลยทำไมต้องเล่นตีใส่ต่ำเล่นตีใส่ต่ำมันคือการเตะตัดขาหรือเป็นการงัดเสยขึ้นก็ได้ ถ้าเราสามารถไปปะทะหรือแอปแท็กบริเวณตรงโคนตรงนี้ได้ครับจะทำให้เบรเบคู่ต่อสู้เนี่ยเสียเสถียรภาพก็คือหยุดหมุนได้ง่ายคราวนี้ถ้าเรามาดูปัจจัยต่อมาคือส่วนแรดเชตผมจะเลือกตัวที่แรดเชตมีตุ่มแค่ตุ่มเดียวหรือไม่เกิน2ตุ่มก่อนอันนี้ก็จะเป็น460ครับ460ตุ่มน้อยๆเพื่อจะได้ฟาดแรงๆตามที่ผมคำนวณได้แล้วก็จะเป็น160ครับไอหัวเดียวเนี่ยแหละครับเวลาหมุนทีเนี่ยบอกเลยว่าโมเมนตัมเฉยเยอะเลยเพราะว่าน้ำหนักหรือแรงเหวี่ยงส่วนใหญ่จะมากระจุกอยู่ที่ตรงนี้บิดข้างล่างเนี่ยเป็นตัวแบนๆมันจะมีพื้นที่ในการรับแรงเยอะขึ้นพอมันมีพื้นที่ในการรับแรงเยอะขึ้นมันก็อาจจะเสียเสถียรภาพไปแต่ตัวฐานแบบนี้เวลามันฟาดทีนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเบเบ็ดแตก3 2 1 go shoot อ้าวเบิร์สเฮ้ยอันนี้คือผมชนะไปเนี่ยเหมือนเตรียมแต่ของจริงนะครับตัวที่2เนี่ยผมอยากได้ตัวสตามิน่าเหรอครับคราวนี้ตัวที่2เนี่ยสมมุติว่าผมชนะตัวแรกไปแล้วตัวที่2ผมต้องการแค่1แต้มเพราะผมอาจจะได้3แต้มหรือ2แต้มไปแล้วต้องการแค่1แต้มเนี่ยต้องเอาตัวที่หมุนได้อึดๆหมุนได้เสถียรแล้วก็หยุดล้มยากๆวิสาดล็อตครับโอเควิสาดล็อตซึ่งสายสตามิน่าเราก็จะเลือกตัวบิดที่เป็นตัวฐานมนๆอย่างนี้จังหวะที่มันเสียสมดุลหรือมันโดนตีเนี่ยเวลามันพลิกเนี่ยมันจะมีจุดสัมผัสกับพื้นก็คือจุดเดิมจะสามารถอึดหรือหมุนได้นานหน่อยเพราะว่ามันมีจุดสัมผัสกับพื้นอ่ะไม่เยอะและเช่นเอาแบบสัก4หัวได้4งั้นก็ต้องเป็นรหัส4รู้สึกว่าอันนี้เราไม่ต้องการแรงเหวี่ยงหรือการกระแทกเยอะต้องการความแบบกระจายตอนซ้อมเนี่ยเลือก4อันไปไม่เวิร์กเฮ้ยทำไมผมแตกอะBurst Finish อาจจะลองคราวหน้าอาจจะลองใช้9มันน่าจะทำให้บาลานซ์ดีขึ้นส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมยังอยากให้เป็นเรื่องของการตั้งรับและถ้าโจมตีสุดท้ายอาจจะเหนื่อยไปหน่อยเอาแบบเบสที่เสถียรหน่อยลองดูเป็นตัวนี้ก็ได้ครับเป็นไดโนเสาร์นี่ก็น้ำหนักสูงให้ผมวางแผนนะครับคู่ต่อสู้จะแพ้ผมไปแล้ว2ตาแรกและเขาก็จะต้องการแอตแทกผมงั้นผมต้องเลือกสายดีเฟนส์อยากได้ตัวสูงเลยใช่ไหมการที่เราใช้ตัวสูงๆนะครับเวลาเราโดนตีเนี่ยจังหวะที่มันเอียงนิดหน่อยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ขอบตัวนี้กระแทกพื้นน้อยกว่าด้วยความการที่มันอยู่สูงกว่าเพราะว่าเวลาขอบมันกระแทกพื้นเนี่ยเกิดปัจจัยสำคัญเลยครับคือคนนี้สิ่งนี้เรียกว่าทอร์กแรงบิดนั่นเองการที่มันหมุนอยู่แล้วมีใครไปกระแทกมันเพิ่มเติมเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเจ้าตัวโมเมนตัมเชิงมุมในทางที่ลดลงหรือช้าลงฐานต่ำๆนะครับมันตัดฐานก็ดีจริงแต่เวลามันโดนปะทะขอบมันจะมีโอกาสกระแทกพื้นได้ง่ายกว่าโอ้เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นแล้วโดนชนแล้วโมเมนตัมพอผมลองตัวนี้ผมเริ่มชอบเนี่ยเฮ้ยชนะแพ้พี่มองว่าเป็นเหมือนเรื่องของวิทยาศาสตร์ครับการทดลองการแพ้คือการทดลองที่ผิดพลาดหน้าที่เราคือหาวิธีการใหม่ในการให้เกิดการทดลองที่ได้ผลหรือว่าสำเร็จนั่นเองคิดว่าพอรู้วิธีในการเล่นให้เอาชนะถ้ามีเวลาคิดว่าไม่น่ายากมั่นใจ120เลยชัยชนะครั้งนี้มันสำคัญต่อวงการฟิสิกส์ไหมมันก็น่าจะทำให้คนทั่วไปรู้มากขึ้นว่าฟิสิกส์สามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกวงการจริงๆแม้ทั้งวงการอย่างเบเบพร้อมแล้วครับคู่แข่งในวันนี้คืออาจารย์ฟิสิกส์นะครับผมเขาอาจจะมีทฤษฎีมากกว่าที่เป็นเบเดอร์ทั่วไปก็ส่วนใหญ่จะเป็นว่าจะชูตลงไปวัดแรงเลยอย่างด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับหนึ่งคือเราไม่เคยเล่นกับอาจารย์ว่าไม่รู้ว่าอาจารย์เขาจะชูตยังไงเล่นยังไงคอมโบอะไรมาครับผมก็อาจจะกังวลตรงนี้นิดนึงโอกาสชนะอาจจะเป็น 60-40 แล้ว 60แล้วผมอาจจะมั่นใจในตัวเองนิดนึงทั้งคู่ก็ต่างเตรียมตัวพร้อมที่จะมาเจอกันในศึกนี้ศึกที่ไม่มีใครอยากจะแพ้เพราะมันแบกไปด้วยศักดิ์ศรีพร้อมแล้วหรือยังที่จะปะทะกระแทกฟังเสียงเหล็กกระทบกันก่อนอื่นเลยเราต้องทำการเป่าชุบเลือกฝั่งก่อนนะครับผู้ชนะได้เลือกฝั่งครับฝั่งนู้นนะครับคุณพี่เจนอยู่ฝั่งนี้ครับอาจารย์ไดอยู่ฝั่งนี้
ว่าแล้วก็เดี๋ยวหยิบเบเบดของอาจารย์ใส่ลงไปในกล่อง 3 on 3 เลยนะครับ เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ได้เห็นว่าเราจัดลำดับเบเบดแบบใดนะครับลูกแรกจะเป็นตัวอะไรลูกที่ 2 จะเป็นตัวแบบไหน ลูกที่ 3 จะเป็นตัวปิดเกมหรือไม่ติดตามชม เมื่อผู้เล่นทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วหยิบเบเบดลูกแรกขึ้นมาเลยครับเบอร์ 1 โชเบโชบิดโอเคครับชาร์กเอเจอกับดรันบัสเตอร์เมื่อพร้อมแล้วเช็คให้ดี ready set ครับ 3 2 1 go shoot ลงสู่สนามเรียบร้อยครับสำหรับชาร์กเอและดรันบัสเตอร์ชาร์กเอ260ไซโคลนเป็นคอมโบที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับแต่อาจารย์บอกว่าเป็นการเหวี่ยงโมเมนตัมที่ดีมากนะครับในขณะที่ดรันบัสเตอร์เอาแล้วเริ่มหมดแรงแต่ว่าเรียบร้อยครับชัยชนะเป็นของรันบัสเตอร์ครับผมยังเฉียดฉิวครับหยิบใส่กล่องนะครับหยิบใส่กล่องเป็นเบอร์ 1นะครับลูกที่ 2 นะครับหยิบขึ้นมาเลยโชเบโชบิดครับผมไทแลนโนโมเมนตัมของอาจารย์นะเจอกับฟินิกซ์วิง ready set ครับ 3 2 1 go shoot สัตว์เต็มข้อรอเต็มแข้งครับส่วนสายตีทั้งคู่บอกเลยว่าเดือนมากครับแล้วเรียกว่าประสบการณ์ของพีเจนนี่เหนือชั้นจริงๆครับซัดไปแล้วครับ 3-0 เขาไม่ออมให้ผมเลยอะ ไม่มีคำว่าออมมือครับผมสำหรับเพราะว่าการจะเป็นแชมป์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายฮะที่ 3 ของประเทศมันค้ำคอครับผมลูกที่ 3 มาครับโชเบโชบิดไทโลโนบีเจอกับวิสาดรอดครับตัวนี้จะเป็นตัวสตามิน่านะครับอาจารย์บอกว่าจะเป็นการกระจายแรงเหวี่ยงที่ดีมากๆเลยเมื่อพร้อมแล้วความทรงจำเบเบดตั้งแต่เด็กเหรอก็คือตอนเบเบดมาคือต้องตื่นแล้วเพราะว่าการ์ตูนตอน8 โมงมันจะเป็นเรื่องน่ารักส่วนเบเบดจะเป็นเรื่องแบบสายๆหน่อยใช่ไหมก็ดูตอนก่อนอาบน้ำดูตอนตื่นตลอดเลยพี่เชื่อว่าคนที่อายุเท่าพี่เนี่ยนึกถึงการ์ตูนสมัยเด็กอ่ะเป็นหนึ่งในการที่ทำให้เรารู้สึกอยากตื่นมาทำงานต่อเพราะว่าถ้าเราสู้เราต้องถึงจุดสำเร็จแน่นอนเพราะการ์ตูนสอนเรามาอย่างนั้นตลอด Lady set ครับ 3 2 1 go shoot สัตว์เต็มข้อครับนี่มีอาการชุดหลบให้เห็นนะครับนี่ครับอาจารย์ได้ชุดหลบแล้วอุ้ยกับตอกเอ็กซ์ตรีมไลน์ครับความพยายามของไทแลนโนบีดยังคงมีเรื่อยๆครับแต่ว่าวิสัทรอดยังคงเหนียวแน่นนะครับและจะเป็นอย่างที่คาดหวังไหมครับ 3 2 1 go shoot เฮ้ยเท่มันคือจริงๆแล้วมันไม่ต้องมี acting อะไรขนาดนี้ก็ได้แต่ว่ามันได้ฟิลมันได้ฟิลนะมันได้ฟิลถ้ามัน ฟู มี ลฟิล acting แบบวัยเด็กเราอ่ะใช่ ตอนเด็กเราไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้เว้ยเรา แค่มังกรตอนนี้เรียบร้อยครับผมเป็นสปินฟินิชครับอาจารย์ได้ตีมาเป็น3-1ครับผมเรียงเบขึ้นใหม่เลยครับโชเบโชบิดไทแลนโนโมเมนตัมเจอกับฟินิกซ์วิงฟิสิกวิงเฉยเลย ถ้างัดได้แล้วชนะมันก็คือจบเลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันงัดแล้วพลาดก็ถือว่าเราวางเกมพลาดวางแผนพลาดหรือว่าเรามีศรัทธาไม่มากพอในการปล่อยเบเบดเอาหลักฟิสิกส์หายเลย หลักฟิสิกส์ไม่ผมเริ่มอินแล้วเริ่มนึกถึงการ์ตูนวัยเด็กมันต้องมีความอินผมบอกตามตรงนะครับ ผมชอบที่คุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนั้นแหละ พีเจนขอแค่แต้มเดียวในนาทีนั้นได้กลายเป็นฮาร์ดโหมดขึ้นมาทันทีนะฮะเรเบดตึกลูกขังสถานฟ้า夢追いかけて戦い続けよ愛と勇気と友情このブレードは俺のムーシュ力の限り燃えろ回れマイソเมื่อกี้นี่อีกนิดเดียวนะฮะคือพีเจนก็จะออกเอ็กซ์ตรีมเหมือนกันนะฮะเฉียวเหมือนกันครับกลายเป็นว่าพีเจนนะครับชนะครับผม 4-1 ครับจบเกมครับผู้เข้าแข่งขันก็ชนหมัดครับเป็นการแสดงมิตรภาพครับผมอาจารย์เขาจะเป็นมือใหม่อยู่ก็คืออาจจะยังไม่ถนัดในการเล่นถ้าอาจารย์ได้เล่นสักเดือนนึง2 เดือนผมว่าน่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่โหดกว่านี้มากแน่นอน
ก็รู้เลยว่าพอเรามาลงสนามจริงแล้วก็เหมือนเนี่ยที่เขาชอบบอกนะว่า การเป็นนักวิชาการการเป็นอาจารย์เนี่ยอาจจะได้แต่ในทฤษฎีแต่พอมาแข่งจริงอ่ะยังไงก็ต้องแพ้คนที่มีประสบการณ์มากกว่าแต่ว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าผมได้ฝึกซ้อมเยอะกว่านี้ผมน่าจะสู้เขาได้สูสีกว่านี้นะ Go shoot เฮ้ย ป้องกันแบบใดวะเนี่ย ชนะเฉย ป้องกันแบบใดวะตีกระจุยเลยเบเบดอ่ะมันมีเรื่องของฟิสิกส์มันอยู่ที่ต้นทางแล้วแหละเมคานิกตัวการออกแบบซึ่งผู้เล่นอย่างเราไม่รู้หรอกแต่พอมามุมของอาจารย์ฟิสิกส์เนี่ยมันทำให้เรามองว่าอ๋อที่เขาออกแบบมาแบบเนี้ยเพื่อให้มันเกิดสิ่งนี้ งั้นจริงๆแล้วเนี่ยฟิสิกส์มันก็ไปแทรกอยู่ทุกๆจุดไม่ว่าเป็นของเล่น หรือว่าเป็นวัสดุปลูกสร้างหรือเป็นของจริงจังถ้าพูดตรงๆคือจบฟิสิกส์มาตรงสายเนี่ยถ้าไม่ประกอบอาชีพเป็นติวเตอร์ก็คงต้องเป็นนักฟิสิกส์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้เรามาเป็นติวเตอร์แล้วเราไม่ได้เป็นนักฟิสิกส์อ่ะงั้นในมุมมองพี่ก็จะมองว่าพี่ต้องการทำให้คนทั่วๆไปเนี่ยมีความเข้าใจในฟิสิกส์พื้นฐานแบบอย่างง่ายกันเยอะๆขึ้นหลักสูตรประเทศไทยเขาตัดเรื่องการหมุนออกไปซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่น่าตัดออกไปเพราะจริงๆแล้วโลกเรามันมีการเคลื่อนที่แบบหมุนเต็มไปหมดเลยส่วนหนึ่งที่เขาเอาเนื้อหาตรงนี้ออกจากหลักสูตรอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีที่จะยกตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆให้เด็กธรรมดาเข้าใจหรือเปล่าแต่พอผมมาเล่นเบเบเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยมันมีหลักการยังไงในการหมุนให้มันเสถียรให้มันหมุนได้นานแล้วเดี๋ยวมีนักฟิสิกส์ที่เก่งการประคมเยอะแยะนะเป็นระดับอาจารย์จะเกษียณศาสตราจารย์แล้วเขาอาจจะมันยิงเบเบก็ได้ไม่แน่นะผู้ใหญ่ที่อายุมากๆที่ดูเบเบตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นหรือเป็นวัยกลางคนเนี่ยอาจจะอยากเล่นมากขึ้นตอนนี้ผู้เล่นที่มาเล่นเบเบส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ก็คือคนที่โตมากับการ์ตูนช่อง9เนอะโตมากับสิ่งนี้แต่ตอนเด็กมันไม่มีเล่นของแท้ก็แทบไม่มีขายพอตอนนี้ของแท้มันหาซื้อง่ายคุณเดินไปห้างคุณซื้อได้เลยคุณมาที่นี่คุณก็เดินหยิบได้เลยบางคนเล่นเอาขำๆเล่นเอาเอนจอยบางคนเล่นเอาจริงจังเวอร์วังปลายทางของคนเล่นไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายสิ่งที่เรามีเหมือนกันคือคนที่รักและชื่นชอบในของเล่นชิ้นนี้แล้วเบเบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำให้ผมได้เพื่อนใหม่ๆเจอคนใหม่ๆด้วย3 2 1 go shoot ยังคงเป็นของฉันอยู่แล้วเราคงได้พบกันอีก พลังงานจนเนี่ยจะกลายไปเป็นพลังงานความร้อนมาทั้งหมดเลย